ร่มไม่เอามาผิดแผนครับผมเดี๋ยวดูว่าเราทำยังไงหาซื้อร่มหรือว่าจะเดินลุยฝนนั่งรถไฟกลับมาอีกสถานีหนึ่งนะครับซื้อร่มครับฝนตกที่บอกว่าอะไรนะเราจะไม่หวั่นฝนใช่ไหมทำไมเราไม่เดินลงนั้นไม่เราจะไม่หวั่นฝนนะฮะเพราะเรามีร่มพนักงานดีมากเลยนะครับจ่ายตังค์ให้แกะถุงให้แกะให้เดินแต่ร่มแล้วก็ทอนตังค์ให้นับตังค์ให้ด้วยเป็นไงโคตรดีครับผมเดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอนไปเที่ยววัดกันไปละเดี๋ยวแบตหมดวันนี้ที่เที่ยวเยอะบายเปิดวาร์ปครับกลับมาที่เดิมที่คาวามุระรอบนี้ไม่แล้วมีร่มที่ซื้อมาจากสถานีเมื่อกี้ครับไงในวันที่ฝนพรำตกครับบรรยากาศครบครับมาญี่ปุ่นรอบนี้มีทั้งฝนมีทั้งร้อนมีทั้งลมสุดยอดครบทุกอย่างครับผมแล้วครับพร้อมแบบนี่บัตรผ่านราคาเท่าไหร่พี่150 บาท500 เยนวันนี้ก็จะเป็นไผ่ต้นใหญ่ๆนะที่เราเห็นอาจจะมีหนังหรือว่าสารคดีที่เราเคยมาทำแล้วแต่เรากำลังมาเราจะมาดูกันนะไปดูทางขึ้นเราจะขึ้นกันนู้นรอยพระ เ
เสร็จแล้วข้างในเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอฮะก็เลยถ่ายต่อไปผ่านนิดเดียวเดี๋ยวไม่ได้เห็นตัวภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปหาอะไรกินกันก็เดี๋ยวเจอกันครับผมนี่ก็อยู่หน้าร้านข้าวที่กินแล้วนี่ผมจะกินอะไรมาดูจะกินอันนี้นะฮะWhich noodle? Hot. Hot. Yes. ครับแล้วเราก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูวัดไดบุสุที่มีพระองค์ใหญ่ฮะเดี๋ยวเข้าไปเลยนี่ทางเข้าพี่บอกว่าฟรีครับแล้วผมก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวมาดูว่าความยิ่งใหญ่ของพระพุทธรูปนี้จะเป็นยังไงดูกันเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในใต้ฐานพระจะมีอะไรไปดูนะครับมืดตับเข้ามาแล้วไงก็เป็นสำริดครับสำริดหนามากครับผมเสร็จจากวันไหว้พระแล้วเดี๋ยวออกไปซื้อของฝากกันสักหน่อย